เขาบัตรเนี่ยเจอแล้วน้ำตกเยอะมากไปตรงไหนต้องกินไอติมก่อนมัน9 ชั้นอ่ะพ่อไม่ขึ้นเลยก็9 ชั้นอ่ะนี่ชั้นที่1เหรอเราจะถ่ายครบ9 ชั้นเลยใช่ไหมถูกโอเคชั้นที่1ถ่ายชั้นที่1เขาก็นั่งกินไอติมเลยชั้นที่1ก่อน100 เมตรชั้นที่2 100 เมตรเดินถึงอยู่แล้วที่นั่งก่อนตรงนี้นี่ก็เดินมาขึ้นนี่ไปนู่นน่ะเราเดินบนแล้วเอาเนี่ยตรงนี้มันเดินอย่างลื่นตรงนี้อาจจะลงไม่ได้มันก็แค่นี้พอนะอ๋อมีทางลงโอ้ยโอเคเลยระวังลื่นนะบอกยี่ห้อเพื่อนหมดเลยไม่ได้ถ่ายนี้เลยไปงั้นได้ไหมแม่เดินได้ไหมล่ะได้โอเคแม่เดินมันจะเข้าไปเดินไปครับ
ไม่ขึ้นหน้าฟาดเลย